ลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าเราทำธุรกิจแบบที่ไม่ต้องเป็นเจ้าของตึกเองทั้งหมดไม่ต้องมาแบกรับค่าก่อสร้างหนักๆแค่เอาแบรนด์ของเราไปติดบริหารให้ได้มาตรฐานระดับโลกแล้วก็รับส่วนแบ่งรายได้แบบเนื้อเน้นๆเลยคือโมเดลที่ฟังดูเหมือนฝันนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่ยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งแห่งวงการโรงแรมและร้านอาหารระดับโลกสัญชาติไทยเขากำลังทำอยู่แล้วผลลัพธ์ก็เพิ่งพิสูจน์ออกมาให้เห็นกันสดๆร้อนๆเลยนะครับใช่ค่ะเพราะเขาเพิ่งเปิดใบเสร็จงบการเงินไตรมาส 2ล่าสุดออกมาแล้วคือฟาดกำไรปกติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยทะลุ 3,500 ล้านบาทไปแล้วนะคะส่วนรายได้สะสมครึ่งปีแรกก็พุ่งชน 82,000 ล้านบาทวันนี้การเจาะลึกข้อมูลของเราเลยจะมาดูกันว่าใต้พรมของตัวเลขที่มันดูสวยหรูขนาดเนี้ยมันมีพลังขับเคลื่อนอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังช่วงไฮซีซั่นของยุโรปแล้วก็ยุทธศาสตร์ Asset Light ที่ค้ำยันผลประกอบการรอบนี้กันแน่ครับเพราะว่าถ้าเรามองแค่ผิวเผินเนี่ยหลายคนก็อาจจะบอกว่าก็ไงล่ะไตรมาส 2มันเข้าช่วงฤดูร้อนของยุโรปพอดียอดจองโรงแรมก็ต้องพุ่งไปธรรมดาใช่ไหมครับแต่วันนี้เรามีชุดข้อมูลแฟกต์บริสุทธิ์ทั้งตัวเลขทางการเงินเชิงประจักษ์มุมมองจากสถาบันการเงินชั้นนำแล้วก็กรอบเทคนิคอลที่จะมาบอกเราว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของฤดูกาลครับแต่เป็นเรื่องของโครงสร้างที่ถูกออกแบบมาอย่างตั้งใจต่างหากเดี๋ยวนะคะขอสวมบททนายจำเลยขัดคอตั้งแต่ตรงนี้เลยละกันค่ะคือการที่กำไรกระโดดขึ้นมาทำนิวไฮ 3,500 ล้านบาทเนี่ยมันจะไม่ใช่ความโชคดีจากสายลมแห่งฤดูกาลไฮซีซั่นของยุโรปจริงๆหรอคะแบบว่าคนหนีหนาวไปพึ่งร้อนยุโรปเปิดเมืองเต็มที่มันก็ดูสมเหตุสมผลที่ตัวเลขจะดีนะคะหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานในการทำกำไรของบริษัทเขามันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆเป็นการตั้งข้อสังเกตที่คมมากครับคือต้องบอกแบบนี้ว่าไฮซีซั่นของยุโรปมันคือลมที่ส่งให้เรือแล่นเร็วขึ้นอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยแต่สิ่งที่ทำให้เรือลำนี้รับลมได้เต็มที่โดยที่เสากระโดงไม่หักคือสิ่งที่เรียกว่าแพลตฟอร์มระดับโลกที่มีการกระจายความเสี่ยงครับอ๋อหมายความว่าเขาไม่ได้พึ่งพาแค่ตลาดเดียวใช่ไหมคะถูกต้องครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราพูดถึงหุ้นท่องเที่ยวไทยเราก็มักจะผูกติดกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินเข้าสนามบินในบ้านเราใช่ไหมครับแต่องค์กรนี้เขาก้าวข้ามจุดนั้นไปนานแล้วการมีฐานธุรกิจทั้งในยุโรปเอเชียออสเตรเลียแล้วก็ตะวันออกกลางมันคือการสร้างกันชนชั้นดีเลยครับลองคิดภาพตามแล้วครับว่าถ้าตะวันออกกลางมีปัญหาภูมิราชศาสตร์เขาก็ยังมีเอเชียที่กำลังฟื้นตัวมารองรับเข้าใจเลยค่ะแล้วถ้าเอเชียชะลอตัวเขาก็ยังมียุโรปที่กำลังพีคมาช่วยพยุงแบบนี้โครงสร้างเขาก็ต้องฝากชีวิตไว้กับวัฏจักรเศรษฐกิจของประเทศใดประเทศหนึ่งเพียงอย่างเดียวเลยเนาะใช่เลยครับมันอารมณ์เหมือนเราไม่ได้ลงทุนแค่กิจการเดียวแต่เรากำลังถือกองทุนที่กระจายความเสี่ยงไปทั่วโลกแล้วในตัวมันเองเลยครับโหเห็นภาพชัดเจนมากค่ะทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการอวยกันจนเกินไปเรามากางแฟกต์บริสุทธิ์บนหน้าตักเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีนี้กันดีกว่าค่ะเริ่มจากรายได้รวมในไตรมาส 2ล่าสุดยืนระดับแข็งแกร่งมากนะคะทะลุ 40,000 ล้านบาทไปแล้วขยายตัวบวก 2-3% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหรือแบบ YOY ส่วนกำไรสุทธิก็ทำได้สูงถึง 3,308 ล้านบาทโตขึ้น 7.2% YOY ค่ะแต่ตัวเลขที่นักวิเคราะห์และก็สถาบันการเงินเขาให้ความสำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่กำไรสุทธินะครับแต่คือกำไรจากการดำเนินงานปกติหรือว่า core profit ต่างหากครับทำไมถึงเป็นตัวนั้นล่ะคะกำไรสุทธิมันบรรทัดสุดท้ายเลยใช่ไหมคะคือกำไรสุทธิมันอาจจะมีพวกกำไรจากการขายที่ดินหรือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนรวมอยู่ด้วยไงครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแค่ครั้งคราวแต่ core profit เนี่ยมันคือฝีมือการบริหารจากการดำเนินงานล้วนๆเลยซึ่งในไตรมาส 2ล่าสุดเนี่ยตัวเลขนี้พุ่งทะยานทำสถิติสูงสุดประวัติการที่ 3,500 ล้านบาทเติบโต 3% YOY เลยนะครับ 3,500 ล้านบาทในเวลาแค่ 3 เดือนโอ้แต่เดี๋ยวนะคะถ้าจะไม่ผิดไตรมาสแรกที่ผ่านมากำไรปกติเขาอยู่ที่100 กว่าล้านเองใช่ไหมหรอคะทำไมพอกระโดดข้ามมาไตรมาส 2มันถึงเด้งขึ้นมาระดับ 3,500 ล้านบาทได้หรอคะเนี่ยมันดูเป็นการฟื้นตัวที่ก้าวกระโดดรุนแรงมากเลยนะคะ ตรงนี้แหละครับคือคีย์เวิร์ดสำคัญของวงการโรงแรมมันคือกลไกที่เรียกว่า operating leverage หรือแปลงง่ายๆว่าศักยภาพการทำกำไรทวีคูณครับขออธิบายให้เห็นภาพง่ายๆนะครับธุรกิจโรงแรมเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีต้นทุนคงที่หรือว่า fixed cost สูงมากพวกค่าเช่าที่ค่าไฟแอร์ค่าจ้างพนักงานต้อนรับอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะใช่เลยครับ
ไม่ว่าคุณจะมีคนพัก10ห้องหรือ100ห้องคุณก็ต้องจ่ายต้นทุนก้อนนี้เท่าเดิมเปิดแอร์ล็อบบี้แล้วจะมีคนเดินผ่านคนเดียวหรือ100คนค่าไฟก็เสียเท่าเดิมครับอ๋อพอเข้าใจแล้วค่ะคือต้นทุนมันต้องรอไว้อยู่แล้วถูกต้องครับทีนี้สมมุติว่าจุดคุ้มทุนของโรงแรมคือต้องมีอัตราเข้าพัก 50% ในช่วงไตรมาสแรกที่เป็นช่วงโลซีซั่นของบางภูมิภาคอัตราเข้าพักอาจจะปริมๆแถว 50 กว่าเปอร์เซ็นต์กำไรมันก็เลยออกมาแค่145ล้านบาทเนี่ยครับเพราะรายได้ส่วนใหญ่ต้องเอาไปจ่ายฟิกซ์คอสหมดอ๋อแล้วพอเข้าไตรมาส2ยุโรปเข้าไฮซีซั่นอัตราการเข้าพักทะลุจุดคุ้มทุนไปไกลปุ๊บรายได้จากห้องพักที่ขายได้หลังจากจุดคุ้มทุนนั้นมันก็แทบจะกลายเป็นกำไรบริสุทธิ์ล้วนๆที่ไหลลงมาบรรทัดสุดท้ายเลยใช่ไหมคะเป๊ะเลยครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมรายได้รวมโตแค่หลัก 2-3% แต่ทำไมกำไรมันถึงระเบิดขึ้นมาเป็นหลักพันล้านได้ครับโหมันเหมือนสปริงที่ถูกกดทับไว้ด้วยต้นทุนคงที่เลยนะคะพอรายได้มันทะลุเพดานต้นทุนปุ๊บสปริงมันก็ดีดเด้งทำนิวไฮทันทีเป็นแรงส่งที่น่ากลัวมากในเชิงบวกค่ะและถ้ารวมผลเงินสะสมครึ่งปีแรกตัวเลขก็ดุดันไม่แพ้กันเลยนะคะรายได้รวมสะสมทะลุ 82,500 ล้านบาทกำไรสุทธิสะสมรวม 3,960 ล้านบาทเติบโต 13% YOY เลยค่ะซึ่งข้อมูลจากมุมมองของสถาบันการเงินชั้นนำบอกเลยนะครับว่าการทำกำไรระดับนี้คิดเป็นกว่าครึ่งหนึ่งของประมาณการทั้งปีไปเรียบร้อยแล้วแสดงว่าครึ่งปีหลังเขาก็มีเบาะรองรับที่นุ่มพอสมควรเลยแหละครับทีนี้เรามาผ่าดูเครื่องยนต์หลักของเขากันบ้างดีกว่าค่ะว่าเม็ดเงินที่กระเด็นออกมามหาศาลขนาดนี้มันไหลมาจากท่อไหนบ้างธุรกิจของเขาแบ่งเป็น2เครื่องยนต์หลักนะคะเครื่องยนต์แรกคือฝั่งโรงแรมซึ่งคิดเป็นสัดส่วนรายได้ถึง 80% เลยค่ะใช่ครับแรงส่งจากพอร์ตยุโรปและอเมริกาในช่วงไฮซีซั่นเนี่ยดันให้ตัวชี้วัดสำคัญอย่าง RevPAR หรือรายได้เฉลี่ยต่อห้องพักพุ่งขึ้นถึง47%เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าหรือว่า QOQ เลยนะครับขอเบรกถามตรงนี้นิดนึงค่ะคำว่า RevPAR เนี่ยมันต่างจากราคาค่าห้องที่เรากดจองในแอปยังไงคะทำไมสถาบันการเงินเขาถึงชอบดูตัวนี้กันจังเป็นคำถามที่ดีมากครับสมมุติว่าโรงแรมมี100ห้องราคาห้องละ 5,000 บาทต่อคืนถ้าเราดูแค่ราคาห้องหรือ ADR มันก็คือ 5,000 บาทใช่ไหมครับแต่วันนั้นอาจจะมีคนพักแค่10ห้องก็ได้ดังนั้นตัว RevPAR เนี่ยมันคือการเอาราคาห้องพักไปคูณกับอัตราการเข้าพักครับอ๋อมันก็เลยเป็นตัวชี้วัดที่สะท้อนประสิทธิภาพที่แท้จริงใช่ไหมคะว่าบริหารพื้นที่ว่างให้เกิดรายได้ดีแค่ไหนใช่ครับผมการที่ RevPAR โตถึง 47%มันแปลว่าเขาไม่ได้แค่มีคนเข้าพักเยอะขึ้นอย่างเดียวนะครับแต่เขาสามารถขึ้นราคาค่าห้องได้ด้วยโดยที่ลูกค้าก็ยังยอมจ่ายควบคู่ไปกับการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของโรงแรมในไทยและมาลดีฟส์ที่ยอดจองล่วงหน้าก็ยังคงแข็งแกร่งครับชัดเจนมากค่ะสำหรับเครื่องยนต์ที่1คราวนี้มาดูเครื่องยนต์ที่2กันบ้างค่ะนั่นคือธุรกิจฝั่งร้านอาหารซึ่งครองสัดส่วนรายได้ประมาณ 20% จากข้อมูลระบุว่ายอดขายจากสาขาเดิมหรือ SSSG ในกลุ่มร้านอาหารหลักมีการเติบโตนะคะแต่ที่น่าสนใจสุดๆคือการไปจับมือพันธมิตรกับยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานค้าปลีกของไทยเราเพื่อปูพรมขยายสาขากว่า150แห่งทั่วประเทศเลยค่ะคือดีลนี้ไม่ใช่แค่การขยายสาขาธรรมดานะครับแต่มันคือการขยายจุดสัมผัสลูกค้าอย่างชาญฉลาดเลยลองนึกภาพเวลาเราขับรถทางไกลแวะจุดพักรถสถานีบริการน้ำมันพวกนี้เขามีสิ่งที่ร้านอาหารต้องการมากที่สุดนั่นคือปริมาณคนเดินผ่านไปมาที่มหาศาลครับจริงค่ะการเอาแบรนด์อาหารที่คนคุ้นเคยไปตั้งในจุดที่มีคนพร้อมจะจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้วมันก็เป็นการเร่งยอดขายโดยใช้โครงสร้างพื้นฐานของพันธมิตรให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะประหยัดทั้งเวลาและงบประมาณในการหาทำเลเองไปได้เยอะเลยนอกจากนี้ยังมีไม้เด็ดลับอย่างป๊อปมาร์ทด้วยนะครับที่บริษัทเขาเข้าไปถือหุ้นร่วมทุนแล้วก็รับรู้ส่วนแบ่งกำไรอย่างเป็นกอบเป็นกำกลายเป็นตัวช่วยหนุนกำไรในฝั่งธุรกิจร้านอาหารและค้าปลีกให้โดดเด่นขึ้นมาอีกครับฟังดูเครื่องยนต์ทั้ง2ตัวทำงานได้เต็มสูบเลยนะคะหาเงินเก่งมากแต่มีประเด็นหนึ่งที่อยากชวนถกเถียงค่ะคือเรื่องยุทธศาสตร์งบดุลข้อมูลระบุว่าบริษัทกำลังมุ่งเน้นกลยุทธ์ Asset Light และมีแผนลดอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อทุนหรือ Net IBDE Ratio ลงสู่กรอบเป้าหมาย 0.75 ถึง 0.85 เท่า
ขอถามแบบคนนอกเลยนะคะ การเน้น asset light หรือขายสินทรัพย์บางส่วนออกไปเนี่ย มันคือการยอมเฉือนเนื้อตัวเองเพื่อลดหนี้หรือเปล่าคะ ในระยะยาวมันจะเสียเปรียบไหม โอ้โห เป็นมุมมองที่นักลงทุนหลายคนแอบกังวลเลยครับ แต่ต้องอธิบายแบบนี้ว่านี่ไม่ใช่การเฉือนเนื้อแน่นอนครับ แต่มันคือวิวัฒนาการสู่การเติบโตแบบตัวเบาแต่กำไรหนัก ขอเปรียบเทียบกับแบรนด์กีฬาระดับโลกแล้วกันครับ เขาไม่ได้เป็นเจ้าของโรงงานผลิตรองเท้าเองทั้งหมด แต่เขาเป็นเจ้าของแบรนด์และนวัตกรรม อ๋อ กลยุทธ์ asset light ของโรแดมก็คล้ายๆกันใช่ไหมคะ ใช่ครับ แทนที่เราจะเอาเงินเป็นพันล้านไปกู้แบงก์มาสร้างตึก เสียดอกเบี้ยมหาศาล แล้วต้องมานั่งหักค่าเสื่อมราคาทุกปี เราก็เปลี่ยนมาเป็นการรับจ้างบริหารแทน เอาแบรนด์ที่มีชื่อเสียง ระบบจองระดับโลกไปบริหารให้คนที่มีเงินสร้างตึกแต่บริหารไม่เป็นครับ อ๋อ คือให้คนอื่นแบกความเสี่ยงเรื่องหนี้ก้อนโตไป ส่วนเราก็กินค่าธรรมเนียมบริหารสบาย อธิบายแบบนั้นก็เห็นภาพชัดดีครับ ซึ่งรายได้ก้อนเนี้ยแทบจะเป็นกำไรล้วนๆเลย เพราะต้นทุนมีแค่ค่ามันสมองกับระบบ IT ไม่ต้องมีค่าเสื่อมราคาตึกมาฉุดรั้งกำไร สิ่งที่ตามมาคืออัตราผลตอบแทนต่อเงินลงทุนจะพุ่งสูงขึ้นมาก และเมื่อไม่ต้องกู้เงินมาสร้างตึกภาระดอกเบี้ยจ่ายก็ลดลง งบดุลก็สะอาด และเพิ่มความยืดหยุ่นทางการเงินได้มหาศาลครับ ๆ เคลียร์เลยค่ะ เหมือนเปลี่ยนตัวเองจากคนแบกตึกมาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ทีนี้ในเมื่อเครื่องยนต์ทั้ง 2 ตัวทำงานได้ดีเยี่ยม งบดุลก็สะอาดขึ้น แล้วบรรดานักวิเคราะห์สถาบันเขามองเส้นทางราคาหุ้นตัวนี้ยังไงบ้างคะ สรุปภาพรวมจากมุมมองสถาบันการเงินชั้นนำส่วนใหญ่เลยนะครับ ให้คำแนะนำไปในทางเดียวกันคือ ซื้อหรือทยอยซื้อสะสมครับ ประเด็นหลักเลยคือเขามองว่า valuation ของหุ้นยังอยู่ในโซนแลกการ์ดหรือแปลงง่ายๆว่าราคาถูกเกินไปเมื่อเทียบกับผลงานที่ทำ new high ครับ เดี๋ยวนะคะ แล้วความถูกที่ว่าเนี่ยเขาใช้อะไรวัดคะ ถ้าดูแค่ PE ปกติ มันจะสะท้อนภาพโรงแรมได้ชัดเหรอคะ เป็นจุดสังเกตที่ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับธุรกิจโรงแรม สถาบันการเงินเขาจะไม่ค่อยดู PE เท่าไหร่ เพราะอย่างที่คุยกันไปว่า โรงแรมมีค่าเสื่อมราคาของตึกเยอะ ซึ่งมันจะไปกดให้กำไรสุทธิดูต่ำทำให้ PE ดูแพงเกินจริงครับเขาเลยนิยมใช้ตัวชี้วัดที่เรียกว่า EV/EBITDA แทน แล้วตัวเลข EV/EBITDA ของเขาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ ปัจจุบันเทรดอยู่บน EV/EBITDA เพียง 7.0 ถึง 7.1 เท่านั้นครับ ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตอย่างชัดเจนเลย แม้จะมีสถาบันบางแห่งปรับคำแนะนำเป็นถือ แต่ภาพรวมส่วนใหญ่ยังคงมุมมองเชิงบวกครับ อารมณ์เหมือนเราเจอสินค้าแบรนด์เนมระดับโลกที่กำลังจัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่ในกระบะเซลล์เลยนะคะเนี่ย แล้วแบบนี้ราคาเป้าหมายพื้นฐานที่สถาบันเขาประเมินไว้มันอยู่ที่กรอบเท่าไหร่กันบ้างคะ อิงจากแบบจำลองการประเมินมูลค่าสถาบันทั้งวิธี DCF และวิธี SOTP สถาบันชั้นนำให้กรอบราคาเป้าหมายล่วงหน้าตั้งแต่ 28.50 ถึง 30.50 บาทครับ บางแห่งให้ไว้ที่ 32.25 บาท ไปจนถึงกรอบเป้าหมายสูงสุดที่ 35.00 ถึง 36.00 บาทต่อหุ้นเลยครับ ฟังเป้าหมายพื้นฐานแล้วใจฟูเลยค่ะ แต่สำหรับนักลงทุนก็ต้องหาจังหวะเข้าให้คมๆด้วย รบกวนผู้เชี่ยวชาญกลางแผนที่เทคนิคเชิงกลยุทธ์ให้พวกเราหน่อยค่ะ ได้เลยครับ สำหรับกรอบแนวรับสำคัญหรือ support zones ประเมินโซนแนวรับแรกทางเทคนิคไว้บริเวณ 22.80 ถึง 23.20 บาทครับ และโซนแนวรับความปลอดภัยสูงหรือ margin of safety จะอยู่บริเวณ 21.50 ถึง 22.00 บาทครับ แล้วถ้าสมมติราคายืนแนวรับได้ ด่านแนวต้านข้างหน้าอยู่ที่ตรงไหนคะ สำหรับกรอบแนวต้านสำคัญหรือ resistance zone นะครับ ประเมินด่านต้านแรกในการรีบาวบริเวณ 24,500 บาท ถึงจง 25,500 บาท และแนวต้านเป้าหมายถัดไปจะอยู่บริเวณ 27,000 บาท ถึง 28,500 บาทครับ ชัดเจนค่ะ สรุปแก่นสำคัญของวันนี้เลยก็คือหุ้นยักษ์ใหญ่ท่องเที่ยวระดับโลกตัวนี้ พิสูจน์ตัวเองแล้วด้วยกำไรปกติไตรมาส 2 ทำนิวไฮ 3,500 ล้านบาท ได้ประโยชน์เต็มๆจากไฮซีซั่นยุโรปและท่องเที่ยวไทย แถมมีแผนคุมหนี้เพิ่มความแข็งแกร่งให้งบดุลชัดเจน และราคาหุ้นก็ยังถือว่าเทรดอยู่บน valuation ที่ค่อนข้างต่ำด้วยค่ะ ถูกต้องครับ แต่ก่อนจะจบผมอยากฝากข้อคิดให้ผู้ฟังได้เอาไปคิดต่อกันนิดหนึ่งครับ นอกจากงบที่เห็นแล้วเนี่ยอย่าลืมว่าเขายังมีไพ่ลับที่รอการปลดล็อกมูลค่าหรือ value unlocking ในอนาคตด้วยนะครับ ทั้งแผนการจัดตั้งกอง trust โรงแรมหรือ REIT ในต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งความเป็นไปได้ในการนำธุรกิจอาหารแยกเข้าจดทะเบียน spin off ออกไป หูน่าสนใจมากค่ะ คือสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นแคตตาลิสต์ชิ้นใหญ่ที่ตลาดยังไม่ได้รวมเข้าไปในราคาหุ้นปัจจุบันอย่างเต็มที่เลยสินะคะเนี่ย ใช่ครับผม
เป็นจุดที่ต้องจับตาดูกันยาวๆเลยครับ เยี่ยมเลยค่ะ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าได้ประโยชน์จากการช่วยกันขุดเจาะข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ สามารถส่งกำลังใจให้ทีมงานและมดงานเบื้องหลังทุกคนได้ง่ายๆ ผ่านฟีเจอร์ Super Thanks เลยนะคะ ถือเป็นกำลังใจที่ดีๆให้พวกเราเลยครับ และก่อนจากกันวันนี้ค่ะ อยากชวนทุกคนมาแชร์มุมมองกันหน่อยค่ะว่า คุณคิดว่ากำไรปกติทำเรคคอร์ดไฮ 3.5 พันล้านบาทในไตรมาส 2 เนี่ย จะเป็นปัจจัยผลักดันให้ราคาหุ้นวิ่งกลับขึ้นไปหาเป้าหมายสถาบันที่ 30-35 บาทได้หรือไม่ พิมพ์แสดงความคิดเห็นไว้ในกล่องข้อความด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามการเจาะลึกข้อมูลของพวกเราในวันนี้ค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ